BBC AFP และอัลจาซีรารายงานว่าอิสราเอลได้โปรยใบปลิวและส่งข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเตือนให้ชาวปาเลสไตน์ในราฟาตะวันออกอพยพเพิ่มเติมอีกหลายหมื่นคนหลังจากที่สั่งอพยพไปแล้วราว 100,000 คนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคำสั่งอพยพครั้งล่าสุดระบุให้ย้ายไปยังเขตอัลมาวาซีซึ่งเป็นพื้นที่แคบๆอยู่ติดชายฝั่งทะเลทางใต้ของเมืองข่านยูนิสคำสั่งอพยพครั้งล่าสุดมีขึ้นในขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ยกระดับการโจมตีทางอากาศในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและหลังจากที่ IDF เผยว่าทหารภาคพื้นดินได้มีการปะทะและเผชิญหน้ากับนักรบฮามาสหลายครั้งในราฟานอกจากนี้ยังอ้างว่าพบอุโมงค์ใต้ดินหลายแห่งในราฟาซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าอิสราเอลกำลังเตรียมจะเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ในราฟาเพื่อถอนรากถอนโคนฮามาสให้ได้ขณะเดียวกันอิสราเอลก็ได้สั่งอพยพชาวปาเลสไตน์ที่เมืองจาบาลิยาทางเหนือของฉนวนกาซาและพื้นที่โดยรอบโดยบอกให้ไปอยู่ในที่หลบภัยทางตะวันตกของกาซาซิตี้เนื่องจากกลุ่มฮามาสบางส่วนได้กลับมารวมตัวกันที่จาบาลิยาอีกครั้งซึ่งหมายความว่าอิสราเอลกำลังจะเปิดปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในพื้นที่ทางเหนือของกาซาอีกระลอกหลังจากออกมาพื้นที่ดังกล่าวเมื่อ3 เดือนที่แล้วการยกระดับปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในราฟาของอิสราเอลได้เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์และถูกประณามอย่างกว้างขวางรวมทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐที่ขู่จะระงับการส่งอาวุธให้อิสราเอลถ้าอิสราเอลโจมตีราฟาอย่างเต็มรูปแบบและก่อนหน้านี้ก็ชะลอการส่งระเบิด2 ล็อตใหญ่เพราะกลัวจะเอาไปใช้ถล่มราฟาแต่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูออกมาตอบโต้ทันทีว่าอิสราเอลจะลุยเดี่ยวไม่ว่าสหรัฐจะสนับสนุนหรือไม่ก็ตามขณะที่องค์กรบรรเทาทุกข์ต่างออกมาเตือนและแสดงความวิตกเนื่องจากชาวปาเลสไตน์ไม่มีที่จะให้ไปแล้วโรงพยาบาลทุกแห่งยุติการให้บริการทั้งหมดอาหารก็มีจำกัดเนื่องจากจุดผ่านแดนปิดรถบรรทุกไม่สามารถขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์เข้าไปได้และสภาพที่ค่ายอพยพอัลมาซาวีก็แออัดไม่มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นอะไรเลยห้องน้ำห้องส้วมก็ไม่มีน้ำประปาก็ไม่มีทั้งนี้มีการวิเคราะห์จากมูราด ซาดิกซาเดย์ประธานศูนย์ตะวันออกกลางศึกษาในกรุงมอสโกของรัสเซียซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับความซับซ้อนของตะวันออกกลางได้ออกบทความวิเคราะห์ลง RT สื่อของรัสเซียถึงสิ่งที่เนทันยาฮูคาดหวังและผลกระทบหากสั่งโจมตีราฟาอย่างสมบูรณ์โดยเห็นว่าเนทันยาฮูต้องการยืดเวลาความขัดแย้งเพื่อให้อยู่ในอำนาจโดยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์กลุ่มฮามาสถล่มอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมารัฐบาลอิสราเอลกำลังประสบวิกฤตภายในอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากข้อเสนอการปฏิรูปกฎหมายซึ่งการปฏิรูปนี้มีจุดหมายเพื่อจำกัดอำนาจของศาลฎีกาเป็นการทำให้ศาลต้องถูกยกเลิกความสามารถในการประเมินนโยบายรัฐบาลและนับว่ามีนัยสำคัญต่อคดีทุจริตที่เนทันยาฮูกำลังเผชิญอยู่เพราะหากระบบตุลาการอ่อนแอลงและความขัดแย้งในฉนวนกาซาก็อาจจะช่วยให้เนทันยาฮูหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้และหันเหความสนใจของประชาชนไปได้อย่างไรก็ตามรัฐบาลอิสราเอลก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าปฏิบัติการทางทหารกับกลุ่มฮามาสจะทำให้เกิดเสียงสะท้อนในเวทีโลกแบบตีกลับสิ่งนี้จึงทำให้เนทันยาฮูคาดหวังถึงการช่วยเหลือของสหรัฐแต่เห็นได้ชัดว่าเนทันยาฮูมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับฝ่ายบริหารของพรรคเดโมแครตในสหรัฐมาตลอดแม้แต่กับประธานาธิบดีโจไบเดนดังนั้นเนทันยาฮูจึงอาจต้องการขยายสภาวะขัดแย้งนี้ออกไปเพื่อรอการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเนทันยาฮูคาดหวังที่จะเห็นการกลับมาทำเนียบขาวของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ